สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อบัดนี้ได้เลิกงามย่ามดีของคุณแม่มันได้กินซะเที่ยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนขาไก่อันบ่แต่หัวตาสิได้กินเฮ็ดมือว่านได้กินอีกมือนึงมาค่ะมาสวบน้ำกันไม่พูดมากเจ็บคอสวบเลยเด้อค่ะสวบไปแล้วประมาณนึงลูกกวนเลยไปจัดการลูกก่อนไม่แคบหมูนั่นกระชายผักหอมป้อมถั่วงอกงามๆเลยค่ะผักกาดกระจ่อนมากเลียดินเหลือคุณแม่เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโพบ่สบายพี่น้องเอ้ยบ่สบายคักแม่ ไปหาหมอ3 รอบจังหายยังดีขึ้นโอ้ยสุดยอดผู้ใดก็สร้างเด้ออย่าปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอสิยุ่งสิยากปานใดก็ต้องพักผ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยป่วยมาแล้วบ่ไหวแม่นี่เป็นอีหยังสิว่าพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวก็บ่แม่นเด้อค่ะแต่ถ้าแม่เป็นหยังไปเนี่ยโอ้ยทุกคนลูกอดข้าวอดน้ำพุ่นเด้อพ่อก็ต้องออกไปเฮ็ดงานบ้านงานเรียนทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนี่ยการใช้ชีวิตตื่นขึ้นมาก็มีแต่แม่จัดการแม่เป็นหยังไปเนี่ยโอ้ยลำบากกันหมดค่ะผู้ใดร่างกายอ่อนแอเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเฝ้าไปหาหมอเด้ออย่าให้คือคุณแม่คิดว่าคนบ่เคยป่วยนะคะคิดว่าร่างกายเฮาต่อสู้ได้ไหมก็เลยต่อสู้สุดๆบ่ไหวสุดๆเลยไปหาหมอ3 รอบจังหายพี่น้องได้ยามาพ่นยามากินยามาท่าเป็นไวรัสอีหยังบ่รู้หมอบอกอยู่เชื้อไวรัสอีหยังนี่แหละต้องกินยาขามันลงไปซื้อจำบ่ได้ดอกมันยาวๆจักหน่อยสั่นล่ะค่ะดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆพี่น้องเนอะคุณแม่ต้องแข็งแรงมนุษย์แม่ต้องแข็งแรงตลอดล้มบ่ได้ค่ะตายบ่ได้เจ็บได้แต่ห้ามตายเด้อค่ะเด้อดูแลเจ้าของกินต่อกินข้าวก็บ่ได้คิดเบิ่งกินข้าวบ่ได้เลยเกินก็บ่ได้เจ็บคอแห้งไปมากๆห่วงแต่คนอื่นเจ้าของสิตายก่อนนี่จันนะค่ะ
หายมากดีแล้วสังหารพักฟื้นจักหน่อย เดี๋ยวพุดเดี๋ยวโผหายไปยุ่งหลายบ่ป่วยกับหยาดน้ำลูกน้ำเต้านั่นแหละค่ะตรวจจักจับแสบนัวภาษาอีสานเฮาน้องพญากับน้องอาวีเล่นอยู่พุ่นน่ะให้มานั่งนำกับกวนเฮากินซื่อๆบ่เป็นกวนเฮานำเอาปล่อยไปเล่นอยู่นำกันพุ่นน่ะโอ้ยมื้อเฮียหาดไปจังซั่นพาแช่แข็งบ่มีกินดอกพี่น้องเอามาพ่อแก่คัดได้ ใครก็บ่มีใส่กินมันหมดแหมแต่มันก็ต้มดับข้าวดับหยังได้อยู่แต่ว่าพ่อมาหยำหยังรสชาติจืดๆแม่ขาไก่ต้มเปื่อยขนาดพอดีพองามเลยแซ่บมาแล้วน้องอาวีมามื้อพี่น้องเปล่าเกินมื้อนี้พี่น้องหนูสิมากวนนั่นสั่นแหละค่ะพี่น้องมาส่วนกันกินข้าวน้ำกันแซ่บๆนัวๆน้ำกันกินหอดหลายเด้อไปกันหลายกินหอดสุกุสุกคนฝากกดติดตามผู้ใดเขามาเบิ่งบังเอิญเขามาเบิ่งก็ฝากกันมาฝากตะไคร้ไว้ให้จักกอ2 กอ 3 กอนะเด้อหลายกอแห่งดี บ่ต้องแพงหรอกค่ะตะไคร้ฝากเฮาไว้แน่จักกอ2 กอหลายๆกอรับฝากค่ะรับฝากขอบคุณหลายๆค่ะกินต่อเกินเปล่าๆก่อนสิไปเอาลูกขอบคุณค่ะ